วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2536 พระภิกษุและพุทธศาสนิกชนหลายแสนมุ่งหน้าสู่วัดหนองป่าพงอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ประเทศไทย สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และพระเถระผู้ใหญ่จำนวนมาก ชุมนุมกันอยู่ที่นี่ ร่วมกับนายกรัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และบุคคลสำคัญอีกหลายท่าน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินมาถึงวัดหนองป่าพงเมื่อเวลา 16:19 นาที ทุกพระองค์ ทุกรูป ทุกคนเดินทางมาพร้อมเพรียงกันณเจดีย์พระโพธิญาณอนุสรณ์สถานแห่งครุธรรมของพระโพธิญาณเถรหรือหลวงพ่อชาสุภัทโทในวาระที่กายสังขารของท่านจะแยกสลายคืนสู่ธรรมชาติหลวงพ่อชาคือใครพระภิกษุอีสานรูปนี้มีความหมายต่อพุทธศาสนิกชนชาวไทยและต่อโลกอย่างไรผู้คนทั้งหลายจึงพร้อมใจกันมาที่นี่ในวันนี้หลวงพ่อชากำเนิดในครอบครัวที่มีฐานะแต่อยากละทิ้งสมบัติทางโลกเพื่อก้าวเดินบนเส้นทางธรรมหลวงพ่อชาพูดภาษาอังกฤษแทบไม่ได้แต่กลับมีลูกศิษย์ชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากหลวงพ่อชาเป็นชาวอีสานใช้ชีวิตแทบทั้งชีวิตที่เมืองเกิดแต่ให้กำเนิดวัดสาขามากมายทั่วโลกหลวงพ่อชาเคร่งครัดในศีลาจารวัตรและการฝึกจิตตภาวนาแต่ก็ปรากฏอารมณ์ขันแก่คนทั่วไปเสมอมาหลวงพ่อชาเปี่ยมเมตตาธรรมแต่ศิษย์ของท่านก็ได้เคยกล่าวไว้ว่าในบางครั้งท่านก็ดุเหมือนเสือหลวงพ่อชาละสังขารไปแล้ว25 ปีแต่ถึงทุกวันนี้ผู้คนมากมายก็ยังเรียนรู้ได้แง่คิดจากชีวิตของท่านชีวิตของหลวงพ่อชาเป็นอย่างไรสิ่งไหนคือแง่มุมให้คนปัจจุบันได้เรียนรู้หลวงพ่อชาสุภัทโทเกิดเมื่อพุทธศักราช 2461 ในหมู่บ้านเล็กๆของอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีเด็กชายชาเป็นคนช่างพูดอารมณ์ดีมีลักษณะผู้นำไม่ค่อยทะเลาะกับใครแต่มักเป็นผู้ไกล่เกลี่ยคลี่คลายปัญหายามเพื่อนๆมีเรื่องขัดแย้งครอบครัวของเด็กชายชานับว่ามีฐานะดีชีวิตวัยเด็กของท่านคือการเรียนหนังสือควบคู่กับการช่วยงานของทางบ้านเช่นเลี้ยงควายและดูแลไร่ยาสูบหลวงพ่อชาเคยเล่าถึงตัวท่านในวัยเด็กว่าคิดอยากเล่นเป็นพระจึงห่มผ้าขาวม้าแทนจีวรตั้งตนเป็นสมภารให้เพื่อนๆที่เล่นเป็นโยมถวายภัตตาหารแล้วก็รับศีลรับพรความสนใจเรื่องวัดเรื่องพระทำให้เด็กชายชาขอให้พ่อแม่พาตัวไปฝากเป็นศิษย์วัดเมื่ออายุราว9 ขวบจนบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ13 เ
เป็นเณรอยู่3 ปีก็ลาสิกขาออกไปใช้ชีวิตทางโลกนอกจากช่วยทางบ้านทำไร่ทำนาแล้วนายชาก็เคยเที่ยวเตร่เคยมีความรักเคยจีบสาวและเคยอกหักเช่นคนหนุ่มทั่วไปสัญชาตญาณของความรักมันก็ต้องมีกับเพศอย่างเพศชายก็ต้องมีความรู้สึกกับเพศหญิงมันก็เป็นอย่างนั้นเป็นกระแสของชีวิตจะต้องมีการเรียนรู้ท่านอุปสมบทเมื่ออายุ21 ปีด้วยความชื่นชมยินดีของโยมพ่อโยมแม่และด้วยความเบื่อหน่ายชีวิตทางโลกกับความสนใจในพระศาสนาที่มีอยู่เดิมพระชาก็ไม่มีความรู้สึกอยากจะลาสิกขาไปเมื่อออกพรรษาเหมือนพระหนุ่มๆรูปอื่นที่อุปสมบทพร้อมกันพระภิกษุชาเริ่มต้นจาริกธุดงค์หลังจากศึกษาปริยัติธรรมอยู่7 ปีสำเร็จการสอบนักธรรมชั้นเอกมีความรู้เพียงพอจะแปลหนังสือธรรมบทได้หลายเล่มและเป็นผู้สอนปริยัติธรรมแก่พระเณรได้แล้วด้วยท่านตระหนักว่าการศึกษาคงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์และพระบรมศาสดาก็คงไม่มีพุทธประสงค์ให้บวชเพื่อมาเรียนเพียงอย่างเดียวท่านจึงอยากศึกษาทางปฏิบัติดูบ้างพระภิกษุชาและเพื่อนสหธรรมิกจาริกธุดงค์ยาวไกลเสาะหาโอกาสฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลายท่านผู้ร่วมธุดงค์รอนแรมลดลงและเพิ่มขึ้นไปตามแต่ละเหตุปัจจัยระหว่างการเดินทางไกลและธุรกันดารนั้นในวัยหนุ่มนายชาเคยกลัวผีขนาดหนักการบำเพ็ญภาวนาในป่าช้าหาความวิเวกจึงเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ของภิกษุชาในการก้าวข้ามความกลัวสู่ความเห็นแจ้งในชีวิตและความตายรวมทั้งความเจ็บป่วยทุกข์ทรมานทางกายที่เกิดขึ้นหลายครั้งป่าช้าต้องมีสิ่งลึกลับมีผีมีอะไรทำนองนั้นมีความเงียบความสงัดแล้วก็มีความรู้สึกกลัวขึ้นมาความกลัวมันเกิดขึ้นท่านก็ถามว่ามันกลัวอะไรถ้ามันกลัวตายแล้วมันตายอยู่ที่ไหนแล้วมันก็จะตอบออกมาว่าตายมันก็มีอยู่ที่เรานี่แหละแล้วจะหนีไปไหนมันก็ถามอย่างนั้นดิมันก็คงจะได้คำตอบออกมาปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิวินยูชนย่อมรู้เฉพาะตนเองความรู้แจ้งเห็นจริงจากการปฏิบัติเป็นสิ่งที่หลวงพ่อชารับรู้ได้เฉพาะตนอย่างสุดที่จะพรรณนาให้ผู้อื่นฟังได้แต่ในการสั่งสอนสานุศิษย์หลวงพ่อชามักเล่าถึงกิเลสและปัญหาต่างๆที่ท่านเคยผ่านพบอย่างเปิดเผยเป็นกำลังใจให้เหล่าศิษย์ว่าทุกคนล้วนต้องเคยเผชิญความท้าทายทางจิตใจเหล่านั้นหลวงพ่อชาเคยบอกเล่าไว้เองว่าแม้จะบวชแล้วหลายปีแต่กามราคะก็ยังคงเป็นความท้าทายสำคัญที่ท่านต้องต่อสู้อย่างยากลำบากพระภิกษุชาพรรษา16เดินทางกลับสู่แดนเกิดจากการนิมนต์ของโยมมารดาและญาติมิตรดงหนองป่าพงอยู่ห่างจากบ้านเกิดของพระชาราว3 กิโลเมตรในอดีตเป็นผืนป่าหนาทึบพระชานำคณะมาปักกลดที่นี่เมื่อต้นเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2497เป็นจุดกำเนิดวัดหนองป่าพงวัดป่าอันห่างไกลกันดารที่ต่อมาจะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก พ
วัดหนองหัวฟงเขาก็บอกว่าเป็นพื้นที่หวาดเสียว เป็นพื้นที่ที่มีอันตรายเขาก็พูดอย่างนั้น แต่ความจริงคนเราไม่คุ้นเคยมันก็อาจจะคิดอย่างนั้นไปเป็นธรรมดาแต่ในรูปแบบของความรู้สึกอาตมาแล้ว ป่าให้ความอบอุ่น เห็นต้นไม้เกิดความอบอุ่นเหมือนกับเพื่อนเหมือนเรามีที่พึ่ง แต่หลวงปู่อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ท่านจึงเห็นว่าป่ามันเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์เป็นพื้นที่เหมาะสำหรับการเจริญสมณธรรมและก็การประกาศธรรมด้วย ปัจจุบันสาธุชนสามารถเดินทางสู่วัดหนองป่าพงโดยใช้เวลาเพียงราว 20 นาทีจากตัวอำเภอวารินชำราบแต่ในอดีตที่นี่นับว่าห่างไกลจากชุมชนไม่มีถนนไม่มีไฟฟ้าหรือน้ำประปาวัดปฏิบัติของพระธุดงค์กรรมฐานยังไม่เป็นที่คุ้นเคยทั้งบางครั้งยังถูกมองด้วยความระแวงหวาดกลัวความเป็นอยู่ของพระเนนที่ป่าพงจึงอัตคัดฝืดเคืองในบรรดาครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อชาเคยธุดงค์ไปนมัสการศึกษาข้อปฏิบัติด้วยนั้นพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตคืออริยสงฆ์ที่หลวงพ่อชากล่าวถึงเอาไว้ว่าได้เมตตาบอกหนทางปฏิบัติให้แก่ท่านจนหมดสิ้นสงสัยวิถีของวัดหนองป่าพงดำเนินสอดคล้องกับสำนักของหลวงปู่มั่นขณะเดียวกันก็มีแนวปฏิบัติในแบบของหลวงพ่อชา When he established Wat Pah Pong, it was established on the kind of style of Luang Pu Man. But the thing that Luang Por Chah emphasized over and over again at Wat Pah Pong was this sense of samakhi, of working together, where Luang Pu Man was more or less like monks would come and go off on tudong separately, where we had to do everything together. We had to sweep the monastery, we had to carry water together, had to meet together in the morning for puja, in the evening for puja, patimokkha every fortnight, and everybody was expected to participate. And this sense of samakhi. หลวงพ่อชากำหนดแนวทางของวัดอย่างเคร่งครัดตามพระวินัยเน้นสติละทิฏฐิสร้างปัญญามีพิธีกรรมน้อยนอนน้อยปฏิบัติมากกินอยู่เรียบง่ายสมถะปราศจากการสร้างวัตถุมงคลหรือการเรียรายบอกบุญนามของวัดหนองป่าพงและหลวงพ่อชาค่อยๆเป็นที่รู้จักและศรัทธามากขึ้นทีละน้อยหลวงพ่อชาสั่งสอนพระภิกษุในวัดอย่างเข้มงวดมุ่งการปฏิบัติบำเพ็ญมุ่งต่อไตรสิกขามุ่งศึกษาธรรมวินัยแต่ภาพถ่ายของหลวงพ่อชาจำนวนมากกลับสร้างความรู้สึกแก่ผู้ได้เห็นว่าท่านเป็นพระใจดีมีอารมณ์ขันความจริงก็ไม่ขันแต่มันเป็นกิริยามันเป็นกิริยาของผู้ที่จะชักจูงคนต้องแสดงออกในลักษณะกิริยามากกว่าแต่มันไม่ใช่อารมณ์ขัน แต่คนก็พูดว่าเขาชอบอย่างนั้นเขาเลยว่าอารมณ์ขันทำนองนี้นะ He had a lot of kind of charisma. His personality was very outgoing and friendly. You know, he was something that was he could tune into people's needs very quickly. You know, you were drawn to him. ความจริงนะท่านก็มีเมตตาความหวังดีอยากช่วยทำนองนี้นะเหมือนบางอย่างมาแล้วท่านจะเหมือนกับดุบอกว่ามันควรที่จะเปลี่ยนเขาบ้างดูแล้วก็มีความหวังดีอยู่อาตมามีความรู้สึกว่าท่านให้ความเคารพต่อพระวินัยทุกสิกขาหมดจะไม่ให้ความรู้สึกบกพร่องผิดพลาดท่านก็ย้ำของท่านอยู่ตลอดถ้าทำอย่างนั้นอย่ามาอยู่กับผมท่านพูดอย่างนั้นนะ อย่าว่าดุก็ไม่ใช่ Some monks say he was very fierce
He could be quite stern. I would put it more in the English sense of being stern. I never felt he was angry in some kind of losing his mindfulness. But I think he could be very strict, very stern. And I appreciated that, you know. So I never felt, even when he would scold me or correct me, I never suspected it was just from being in a bad mood. It had a point to it. He was using it to help me rather than just to make it, letting a kind of emotion take him over. วัดสาขาของวัดหนองป่าพงเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆในทุกภูมิภาคของประเทศขณะเดียวกันแม้หลวงพ่อชาจะพูดภาษาอังกฤษแทบไม่ได้แต่วัดปฏิบัติและวิธีสั่งสอนแบบพูดน้อยแต่จี้ที่ใจของท่านก็ได้ดึงดูดความสนใจจากชาวต่างชาติที่มีศรัทธาจะศึกษาพุทธธรรม During that time, people have asked about how could you learn when you had no common language, and Luang Por Chah was always saying it's just a matter of training, you know, of learning, because the Dhamma isn't about language, isn't dependent upon language. It's about action and speech and right attitude and being mindful, being aware. วัดปฏิบัติของหลวงพ่อชาคือประจักษ์พยานแห่งความเป็นไปได้ของผู้คนในปัจจุบันสมัยที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมปฏิบัติสมควรตามวิถีที่องค์พระบรมศาสดาได้ทรงค้นพบและบอกทางไว้แสดงให้เห็นว่ามรรคผลยังไม่พ้นสมัยหากยังดำรงอยู่จริงพิสูจน์ได้จริงและปรากฏผลจริงสัจธรรมเหล่านี้ล้วนเป็นสากลที่ชนทุกชาติทุกภาษาและวัฒนธรรมสามารถเข้าถึงได้ส่วนมากท่านก็ทำให้ดูท่านจะนอนน้อยและความอดทนก็มากเพราะท่านฝึกมาแล้วทำนองนี้เกิดความชำนาญแล้วในเรื่องนี้ไม่ยุ่งยากไม่ลำบากทำงานก็เหมือนกันไม่เคยเห็นว่าท่านบอกให้หยุดงานทำนองนี้นะทำกิจวัตรแต่ท่านไม่เรียกว่างานหรอกท่านเราเรียกกิจวัตรอันใดที่มันเป็นประโยชน์ต่อการเป็นอยู่มันก็ให้ทำก็นำพาด้วยเวลากลางคืนมาตี 3ท่านให้รู้จักการพักผ่อนหลับนอนมันก็ได้ความเข้มแข็งมีความรู้สึกหนักแน่นถ้าเกิดความเคยตี 3เป็นเรื่องธรรมดาวันพระท่านก็บอกว่าต้องไม่นอนถ้าคนที่มีความคุ้นเคยมันเป็นเรื่องธรรมดานอนก็ได้ไม่นอนก็ได้มันเป็นเรื่องธรรมดาอย่างนั้นนี่เป็นลักษณะของธุดงค์กติกาก็คือธุดงค์นี่แหละ Just from my impressions, his way of teaching was very direct and simple. Buddhism can sound very complicated. In so many ways, Buddhism is taught through prapeni, through customs, through various teachings that sound to Westerners very complicated, and you know, at first they don't comprehend what all that means. Like Four Noble Truths, which is a simple enough teaching, but nobody in the West have ever taught the truth of suffering. You know, so there's a lot of you know, doubt about that. ชาวต่างชาติมากมายสนใจศรัทธาศึกษาพุทธธรรมตามแนวทางของหลวงพ่อชามากขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดองค์กรชาวอังกฤษที่สนใจศึกษาพระไตรปิฎกก็ได้นิมนต์หลวงพ่อชาให้ไปสั่งสอนพุทธธรรมที่มหานครลอนดอน He was beyond culture, you know, he had the wisdom to adapt to any kind of situation. And that's what was so impressive, because it wasn't like he was just a Thai cultural paragon, you know. He was also just a developed human being, a wise human being, that one could sense that even if you weren't Thai or couldn't understand Thai language.
He understood the world, understood Dhamma. So the world, whether it was in the context of Thailand or England, didn't really make that much difference, because he was teaching a universal teaching rather than just a cultural one. And that's why attracted so many foreigners, why there's so many Praparang in Thailand and in the Western world at this time. ปัจจุบันชาวต่างชาติมากมายในนานาประเทศมีโอกาสฝึกฝนสติปัญญาพัฒนาตนเองตามพระธรรมคำสอนแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านวัดสาขาของวัดหนองป่าพงที่ขยายจากประเทศไทยออกไปงอกงามอย่างต่อเนื่องในต่างแดนสิ่งเหล่านี้มีจุดเริ่มที่วัดป่าสมถะแห่งหนึ่งในภาคอีสานโดยพระภิกษุผู้ไม่ยินดีในลาภสักการะละทิ้งสินทรัพย์ทางโลกมาสั่งสมอริยทรัพย์ในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เป็นขุมคลังแห่งสติและปัญญาเพื่อแจกจ่ายสู่เพื่อนมนุษย์ปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อชาคืออนุสาสนียปาฏิหาริย์คำสอนที่เป็นจริงสอนให้เห็นจริงปฏิบัติแล้วได้ผลสมจริงเมื่อพินิจชีวิตปฏิปทาและคำสอนของหลวงพ่อชาเราได้เห็นชีวิตที่เปี่ยมประสบการณ์ของการเรียนรู้เพียรพยายามพิสูจน์ทดลองจนรู้แจ้งประจักษ์จริงในสิ่งที่ศึกษาขณะเดียวกันเรายังเห็นชีวิตที่เรียบง่ายสันโดษเบียดเบียนน้อยดำรงตนผ่องแผ้วเบาสบายไกลจากความทุกข์ความกังวลมุ่งแต่จะสร้างประโยชน์แก่ผู้คนและสรรพสิ่งรอบข้างคำสอนของหลวงพ่อชาดุจดวงประทีปที่ส่องทางไปทั่วโลกสวนทางกับกายสังขารของท่านที่ร่วงโรยด้วยวัยไปตามกฎอนิจจลักษณ์เสมือนเป็นอีกหนึ่งสัจธรรมที่หลวงพ่อชาได้สั่งสอนผ่านการเทศเงียบที่กินเวลายาวนานนับ10 ปีอาตมาว่าหลวงพ่อชาท่านมีความรู้สึกบริสุทธิ์พูดอย่างนั้นทุกอย่างท่านจะอยู่อย่างเรียกว่าไม่ให้มีส่วนบกพร่องแม้กระทั่งชีวิตตอนที่ท่านจะมรณภาพร่างกายสังขารใช้มานานมันก็ทรุดโทรมมันก็เสื่อมสภาพเราก็ดูแลรักษากันไปก็ไม่มีอะไรมากแค่นั้น He's an inspiring figure, and he's a modern person. So it's not like when you're talking about the Buddha, you're talking almost like a mythical person, someone from the past. But in terms of my experience, this was I knew him personally, lived with him, so you can see that this is possible for all of us. Enlightenment or seeing clearly and being free from delusion is a reality in the present. It's not just some ideal that that might happen or that ก่อนรุ่งสางวันที่16 มกราคม พุทธศักราช 2535 พระโพธิญาณเถรหรือหลวงพ่อชาสุภัทโทได้ละสังขารจบการเดินทางในวัฏสงสารลงอย่างสงบรูปขันธ์ของท่านได้เสื่อมสลายไปตามกฎธรรมชาติหากเรื่องราวและคุณธรรมของท่านยังคงปรากฏสืบมาตลอดระยะเวลาเสี้ยวศตวรรษในรูปของวิถีแนวทางและคำสอนอันพึงยึดถือแห่งพระสงฆ์สาวกในพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นมรดกธรรมจากหลวงพ่อชาพระภิกษุรูปสำคัญแห่งยุคสมัยปัจจุบันนี้ญาติโยมทั้งหลายที่มาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลในวันนี้หรือทุกวันที่ไหนก็ตามให้โยมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้านั้นระลึกยังไงว่าพระพุทธเจ้าท่านทำยังไงท่านพูดยังไงท่านสอนยังไงก็ระลึกถึงคุณท่านเราก็รู้จักคุณของท่านแล้วเราก็ปฏิบัติตามธรรมะคำสอนของท่านนั้นก็เรียกว่าเราปฏิบัติตามธรรมะ
เมื่อเราปฏิบัติเข้าไปใกล้ธรรมะเราก็เข้าใกล้พระพุทธเจ้าเมื่อเราเห็นธรรมะเราก็เห็นพระพุทธเจ้า